แนะนำตัวหน่อยค่ะสภาเกษตรกรนะครับในอดีตเนี่ยก็มาจาก เป็นหน่วยงานอิสระถูกไหมครับผมพยายามที่จะแยกตัวออกมาจากส่วนราชการแรกๆก็ให้ทางเกษตรเป็นผู้ดูแลวันดีคืนดีสำนักนายกก็ดึงไปดูแลเองวันดีคืนดีล่าสุดก็เห็นว่าไม่เอาแล้วสภาเกษตรจะให้ทางเกษตรกระทรวงเกษตรเป็นผู้ดูแลเป็นยังไงบ้างนะครับในเรื่องนี้รวมทั้งบทบาทหน้าที่ที่ท่านจะมีส่วนมีช่องทางไหนที่จะช่วยเหลือยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ของเราในนามสภาเกษตรกรก็อยากให้ท่านสมเกียรติเหล็กกล้าได้มาเล่าแล้วก็จะมีถั่วดาวอินคาอบเกลือก็จะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็จะมีน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดถั่วดาวอินคาก็จะมีอยู่หลายขนาดก็จะมีขนาด500 ml แล้วก็100 ml แล้วก็ในรูปแบบเป็นเม็ดนะครับเป็นซอฟต์เจลเหมือนน้ำมันตับปลาครับตัวนี้จะมีโอเมก้า369นะครับตัวนี้ฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสบู่ดาวินคานะครับตัวนี้ทำมาจากน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดนะครับตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นหน้าจะนุ่มตัวนี้จะผลิตมาเพื่อใบหน้านะครับสำหรับล้างหน้าเรามีผลเราได้รับรองแล้วก็จะมีผลรับรองของจังหวัดนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับในระบบ PGA นะคะแล้วก็มีผลตรวจแล้วก็จะมีผลตรวจจากแลบกลางนะคะของเซ็นทรัลแลบนะครับตอนนี้จะมีผลเทสนะครับการต้นกระแท่นนะครับเขาว่าที่แล้วกลุ่มตลาดหลักๆของทางไร่นะครับก็คือจะอยู่ในโซนภาคกลางแล้วก็จะเป็นโซนกรุงเทพถ้าส่วนใหญ่ระบบการตลาดของผมก็อยู่ขายในออนไลน์ถ้าส่วนใหญ่ครับก็มีเว็บไซต์มี Facebook ครับแล้วก็มี LINE แอดนะครับไปที่ไล่กองนี้ใช่ถ้าเข้าไปใน Facebook นะครับก็จะเป็นไร่กองเงินถั่วดาวินคาปลูกมากี่ปีแล้วคะนี่ผมปลูกมา3 ปีแล้วครับ3 ปีนี่นะคะแล้วอยู่ทำไมถึงคิดมาทำดาวินคาล่ะคะคือผมเริ่มปลูกครั้งแรกนะครับก็คือจะมีบริษัทส่งเสริมที่เขามาส่งเสริมการปลูกถั่วดาวินคาครับผมก็เลยลงทุนปลูกครับพอปลูกไปพักหนึ่งครับได้ผลผลิตมาแล้วก็บริษัทก็ไม่ได้รับซื้อเลยเราเลยมาคิดแต่รูปเองผมก็ไปขายที่บริษัทอื่นแต่ก่อนมีขายเฉพาะเมล็ดผมส่งเม็ดเดียบครับเข้าโรงงานอยู่ที่กิโลละ70 บาทผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่ก็หันมาแปรรูปเองก็คือใช้วิธีการคั่วขายตามตลาดนัดแถวๆบ้านพอตลาดมันเริ่มขยายบ้างก็ขายในออนไลน์สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วปัจจุบันการตลาดของเราเป็นยังไงบ้างไปได้ไหมขนาดไหนเราพอใจมากแค่น้อยแค่ไหนครับตอนนี้ผู้บริโภคมากขึ้นครับความต้องการของลูกค้ามากขึ้นเพราะว่าสินค้าขายตัวมันเองอยู่แล้วเราแค่ดูเรื่องการผลิตเรื่องความสะอาดเรื่องคุณภาพให้ดีแล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าให้ชัดเจนแล้วก็บอกสรรพคุณของถั่วดาวินคาให้ลูกค้าบางทีลูกค้าก็ยังไม่รู้เลยว่าสรรพคุณของดาวินคาคืออะไรใช้แล้วเป็นแบบไหนอันนี้เป็นเหมือนกับทำความเข้าใจกับลูกค้าใช่ครับเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปเยี่ยมสวนนี้ไรละก็ตอนนี้เราก็มีโรงงานแปรรูปเลยมีโรงงานได้ GMP ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้แต่มีโรงงานของเราเองก็คือจะมีโรงงานแปรรูปได้อยตอนนี้กำลังขอยังไม่รับรองส่วนตัวนี้แต่ว่าอย.จะรับรองน้ำมันกับเมล็ดเราก็จะขยายการระบบไปเรื่อย358 กิโลกับตอไรกับอันแคปซูลนี้ใช่ไหมคะที่เขารับรองเขาห้อยมีเท่าไรครับก็จะมีเขากิโลละ8 บาทตัวที่รับรองแล้วนะคะแต่ก็เฮ็ดหน้าขายเขาไรได้เพราะ3,000บ่ครับก็ได้นั่นบ่ครับขอให้สนับสนุนอย่างสมาร์ทฟาร์มเมอร์ของเราด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าเขานี่